เปลี่ยนมหาอำนาจกองทัพเรือใหญ่ที่สุดในโลกสื่อสหรัฐรายงานข่าวอึ้งว่าภายในปี 2573 จีนจะสร้างกองทัพเรือใหญ่กว่าสหรัฐ 20 เท่างบประมาณการทหารราว 700,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีหรือกว่า 23.8 ล้านล้านบาทเริ่มตั้งแต่ปี 2568 จีนเร่งขยายกำลังทหารครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ขยายกองกำลังขีปนาวุธข้ามทวีปทางยุทธศาสตร์ ICBM จำนวน 400 ชุดและสร้างหัวรบนิวเคลียร์มากกว่า 1,000 ลูกโดยล่าสุดจีนมีหัวรบนิวเคลียร์ 600 ลูกอาวุธไฮเปอร์โซนิก 3 รุ่นบทเรียนจากสงครามในทะเลแดงที่กองเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐโดนโจมตีชำรุดต้องล่าถอยหนีไปครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้วิธีคิดของกองทัพเรือจีนเปลี่ยนไปพวกเขาเพิ่งเปิดตัวเรือบรรทุกอากาศยานโดรนขนาดใหญ่ที่สุดลำแรกของโลกจัดเป็นเรือพิฆาตโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกเสฉวนรุ่น 076 พบว่าเรือลำนี้ออกแบบใช้ระบบรางดีดส่งอากาศยานทั้งแบบดั้งเดิมและแบบแม่เหล็กไฟฟ้ามีความเหนือกว่าอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับเรือยักษ์ของมหาอำนาจสอดรับกับที่กองทัพจีนสั่งให้ผลิตอากาศยานโดรนโจมตีจำนวน 1 ล้านลำนี่คือความน่ากลัวเมื่อเรือแบบนี้ขนโดรนโจมตีมืดฟ้ามัวดินไปปล่อยเหมือนฝูงแมลงยักษ์ติดระเบิดรุมโจมตีเป้าหมายกองทัพจีนมีกำลังพลทั้งทางบกเรืออากาศประจำการมากถึง 235,000 นายแต่จีนมีพลเมืองมหาศาลกว่า 1,400 ล้านคนการระดมทหารในวิกฤตสงครามจึงทำได้ยืดหยุ่นมากกว่าในอนาคตสนามรบจะเปลี่ยนไปอากาศยานโดรนทางทหารที่เต็มท้องฟ้าเหมือนควันมรณะม่านเหล็กใต้ท้องของโดรนจะมีหุ่นยนต์จากกลรบติดอาวุธที่สามารถไปปล่อยลงบนเรือหรือบนบกเป้าหมายที่ใดก็ได้เพื่อให้ต่อสู้กับทหารฆ่าศึกลดความเสี่ยงชีวิตทหารของตนจีนเพิ่งเปิดตัวเครื่องบินรบเจเนเรชันที่ 6 รุ่น J36 เป็นเครื่องบิน3เครื่องยนต์ซูเปอร์ครูเซอร์ทั้งล่องหนทิ้งระเบิดและเครื่องบินรบในเวลาเดียวกันจากการออกแบบสามารถบินได้เร็วกว่าเสียงได้ถึง2 มัคโดยไม่ต้องใช้การเผาไหม้เชื้อเพลิงที่สิ้นเปลืองย้อนไปปี 2521 จีนยากจนมากกว่าประเทศชาติแอฟริกาบังกลาเทศและมาลาวีโดยขณะนั้นจีนมี GDP ภายในประเทศต่อหัวประชากร$155ต่อปีในขณะที่สหรัฐต่อหัว$10,000ผ่านไป47 ปีจีนขยายตัวทางเศรษฐกิจที่รวดเร็วมากกลายเป็นมหาอำนาจที่มี GDP ต่อหัว$12,969เพิ่มขึ้นมา 83.67 เท่าตัวปี 2543 เมื่อ 25 ปีก่อนสหรัฐส่งออกสินค้ามากกว่าจีน 3 เท่าแต่ปัจจุบันจีนส่งออกมากกว่าสหรัฐถึง 70%จีนได้ดุลการค้าต่างประเทศเป็นบวกมากกว่า 800,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีแต่สหรัฐขาดดุลการค้าต่างประเทศติดลบมากกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์ต่อปีชาวอเมริกันจำนวนมากอพยพย้ายออกจากสหรัฐไปอยู่ต่างประเทศมากกว่าชาวจีนในอัตราส่วน 2.7 เท่าจีนพลิกกลายเป็นเจ้าหนี้อันดับ 2 ของสหรัฐที่มีหนี้สาธารณะล้นพ้นตัวกว่า 36 ล้านล้านดอลลาร์หรือ 1,224 ล้านบาททั้งที่มีงบประมาณประจำปี 6.5 ล้านล้านดอลลาร์ไม่มีโอกาสจะใช้หนี้สินได้หมดนอกจากนี้จีนยังเฮงเมื่อเพิ่งค้นพบเหมืองทองคำที่ใหญ่ติดอันดับโลกในมณฑลหูหนานมีทองคำมากกว่า 1,000 ตันเสริมความแข็งแกร่งให้กับจีนในฐานะผู้ผลิตทองคำรายใหญ่ของโลกในสัดส่วน 10.6% ประเมินว่าจุดเด่นของกองทัพจีนคือไม่ส่งกองทัพไปยึดครองดินแดนชาติอื่นมีฐานทัพทหารประจำการนอกประเทศที่ประเทศจิบูตีแอฟริกาชายทะเลแดงแห่งเดียวเท่านั้นไม่ใช่ฐานทัพดังกล่าวเป็นฐานไปรุกรานประเทศใดทหารจีนก็ไม่เคยถูกโจมตีและมีปัญหากับใครหลายทศวรรษที่ผ่านมาจีนไม่สูญเสียชีวิตทหารและอาวุธมากมายตกหล่มสงครามต่างประเทศทำให้ผลิตอาวุธพอกพูนสะสมปริมาณบวกมากขึ้นเรื่อยๆส่งผลให้กองทัพมีความเป็นเอกภาพพร้อมรบเต็มอัตราศึกในดินแดนตนเองซุ่มรอเวลาที่เหมาะสมด้วยภาพรวมทางเศรษฐกิจความมั่นคงทรัพยากรพลังงานราคาถูกเทคโนโลยีล้ำสมัยดังนั้นอีก 5 ปีจึงไม่ต้องแปลกใจถ้าจีนจะมีกองทัพเรือใหญ่กว่าสหรัฐถึง 20 เท่าและใหญ่ที่สุดในโลกโดยไม่จำเป็นต้องทำสงครามนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป